สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนสบายดีอีกเทื่อนึงสบายดีอีกครั้งมาพบกับป้าหน่อยชาแนลเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ทันได้เมื่อฮอดเฮือนเนื่องจากว่าท้องฟ้าบ่เอื้ออำนวยเนาะฝนตกในมื้อนี้ฝนตกก็เลยว่าถ้าฝนเซาๆแหน่จักหน่อยจังสิคอยหาลายออกเมื่ออันนี้แมนกำลังอยู่โรงเรียนพี่น้องอยู่โรงเรียนเอาบรรยากาศวาเวเนื่องจากคนเมื่อหมดแล้วก็เลยว่าได้หยิบกล้องวิดีโอน้อยๆขึ้นมาถ่ายเพื่อเก็บไว้ในมือวันที่แสนสดชื่นในมื้อนี้อีกเนาะเพราะว่าฝนตกตอนไหนอากาศก็ได้ร้อนแสนร้อนอบอ้าวก็แสนอบอ้าวพี่น้องก็เลยมาบันทึกวิดีโอให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศในมื้อนี้ในจุดที่บอนบ่อน้อยเฮ็ดเวียกเนาะบ้านใสสะอาดเมืองสำคีไซแขวงอัตตปือของพวกเฮามีการเก็กรอสเบิงความรออีกหน่อยหนึ่งคือเก่าเลยพี่น้องดำคือเก่าพี่น้องคือไอ้บ่ไรเพิ่นบอกแล้วดำคือเก่าต้องฝากต้นไม้ส่งซีดีใจเนาะที่ว่ามีน้ำฝนมาหดเฮ็ดให้ต้นของมันสดชื่นแจ่มใสแต่ก็ว่ายังอบอ้าวอยู่พี่น้องเนาะมื้ออื่นแดดคือสิร้อนคือเก่านี่แหละบรรยากาศโรงเรียนที่ประเนตรศึกษาพี่น้องบัดส่งอีกจักหน่อยว่าสั่นยังล้านหน่อย2-3 คนนี้เนาะยังถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองเพิ่นสิมาครับเอาสำหรับบ่น้อยกะขออภัยนำในเด้อเนื่องจากว่าเป็นบทเป็นบาทเนาะบ่ทันได้เตรียมว่าซั่นซะขอขอบใจ